ดูเหมือนอาจจะกำลังมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าต้องการที่จะสงบศึกสงครามการค้ากับประเทศจีนค่ะโดยสัญญาณที่ออกมาก็มาจากทวิตของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแหละค่ะที่เพิ่งจะทวิตออกมาเมื่อประมาณกว่า20ชั่วโมงที่แล้วนะคะบอกว่าได้คุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคุยกันหลายๆเรื่องโดยเฉพาะการย้ำเรื่องการค้าและก็คิดว่าจะไปคุยกันต่อนะคะซึ่งได้นัดกันแล้วว่าจะไปคุยกันต่อที่ประชุม G20 ที่ประเทศอาร์เจนตินาและได้คุยกันอย่างดีเรื่องเกาหลีเหนือด้วยการคุยกันที่ว่าคุยกันยาวๆนี้เกิดขึ้นโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะเป็นคนขอต่อสายตรงไปคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งประเทศจีนเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ1 พฤศจิกายนและก็คงจะนำไปสู่ผลลัพธ์อย่างที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าจะไปคุยกันต่อในการประชุม G20 แนวโน้มที่ออกมาสัญญาณที่ออกมาแบบนี้นักวิเคราะห์ขานรับกันเลยนะคะดัชนีตลาดหุ้นในหลายๆประเทศทั่วโลกในวันนี้ขึ้นสูงทีเดียวนะคะนักลงทุนก็อาจจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังจากที่รับรู้ว่าปัญหาสงครามการค้ากำลังส่งผลกระทบต่อทั้งสองฝ่ายแล้วก็กำลังดูสัญญาณกันละค่ะเพราะว่าถ้าทางสหรัฐขึ้นภาษีการค้าระลอกถัดไปอีก 267,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างที่ท่านทรัมป์ได้ขู่ไว้ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดขึ้นจริงก็คงจะสร้างความเดือดร้อนเจ็บตัวกันไปตามๆกันแต่ที่ต้องอ่านกันต่อไปก็คือท่าทีของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะคะเพราะว่าในการประชุมกับที่ปรึกษาและผู้บริหารระดับสูงของพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเปรยออกมาเสียงดังๆแล้วว่าจากนี้ไปจีนจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองและจะต้องพึ่งพาตัวเองตรงนี้ก็มีการอ่านความหมายระหว่างบรรทัดแหละค่ะว่าทางจีนเองก็คงพร้อมที่จะพยายามพัฒนาการวิจัยการค้นคว้าในเรื่องเทคโนโลยีให้มากขึ้นเพราะรู้ว่าสหรัฐไม่พอใจจีนในเรื่องนี้และเมื่อประกาศว่าจะอยู่ได้ด้วยตัวเองก็แสดงว่าเป็นการกระตุ้นภายในประเทศว่าต้องหันมาบริโภคกันภายในประเทศและพัฒนาเศรษฐกิจภายในจีนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าส่งสัญญาณออกมาอย่างนี้โดยประธานาธิบดีทรัมป์ก็คงจะต้องดูกันนะคะ20ในการประชุม G20 ค่ะที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ที่ประเทศอาร์เจนตินาว่าผลลัพธ์จะนำไปสู่การสงบศึกกันได้จริงหรือไม่ค่ะ